สวัสดีครับพวกเรานักแสดงจาก The Boy Next World Series คนละการเวลาครับ พี่เจเคยคิดไหมว่าถ้ามีโลกที่เราไม่รู้จักกัน มันจะเป็นยังไง สวัสดีครับผมบอสชัยมนครับผมรับบทเป็นเซอร์รัตครับสวัสดีครับนูนทรัตน์ครับผมรับบทเป็นน้องผู้กันครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะครับผมใช้ชีวิตธรรมดาเป็นเด็กมหาลัยธรรมดาแล้วก็โคจรมาพบกับผู้ชายปริศนาคนหนึ่งที่อยู่ๆก็มาเคาะประตูห้องแล้วก็บอกเขาว่าเขาเป็นคนรักที่มาจากโลกคู่ขนานเรื่องราวมันก็จะมีความปั่นป่วนเข้ามาในชีวิตอะไรมีปริศนาที่เข้ามาในชีวิตเยอะแยะมากมายก็อยากจะให้ไปติดตามในซีรีส์ดูนะครับจริงๆเล่าในฝั่งของผมก็แล้วกันเนาะเซอร์รัตก็เป็นผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งนะครับที่มีความเย็นชาแล้วก็ก่อนที่เขาจะกลายเป็นคนเย็นชาเนี่ยเหมือนเขาก็จะมีเหตุการณ์บางอย่างในชีวิตเขาที่ทำให้เขาต้องเป็นแบบนี้นะครับผมก็จนวันหนึ่งเนี่ยแสงสว่างในชีวิตเขาก็คือผู้กันคือสิ่งเดียวที่ทำให้เขายังมีเหตุผลต่อเนี่ยก็คือตัวผู้กันนี่แหละครับแต่ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยต้องรอดูในซีรีส์ครับผู้กันเป็นเด็กที่คิดบวกมากๆเป็นเด็กที่น่ารักครับผมเป็นเด็กที่แบบว่าเชื่อเรื่องมูเชื่อเรื่องสีนำโชคอะไรอย่างเงี้ยครับผมสีประจำวันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเด็กที่ชีวิตธรรมดาคนหนึ่งครับผมเป็นเด็กที่มีความสดใสคิดบวกมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆก็โตนะ โตขึ้นเยอะมากในเรื่องของการทำงานด้วยเนาะเพราะว่าเรามีประสบการณ์ของการทำงานมากกว่าแหละเพราะว่าตอนแรกเรื่องแรกนะบรรยากาศรักเราก็เป็นเรื่องแรกของพวกเราด้วยและแน่นอนเรื่องนี้เรื่องที่สองเราก็เหมือนโตขึ้นในเรื่องของการทำงานกับบทการอิมพอไวส์หรือเทคนิคการถ่ายทำต่างๆแล้วก็มีประสบการณ์มากขึ้นใช่ครับก็รู้สึกว่าโตขึ้นทั้งในด้านของการทำงานนิสัยแล้วก็แบบทุกอย่างเลยนะครับผมทั้งเราทั้งคู่เลยอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่ามันก็เลยทำให้ง่ายต่อการทำงานมากขึ้นด้วยใช่ครับปรับตัวเข้าหากันอีกไหมจริงๆเขาก็ปรับกันเรื่อยๆครับปรับกันตลอดเพราะว่าทุกวันที่เหมือนเราได้อยู่ด้วยกันได้ทำงานด้วยกันมันก็จะมีหลายๆอย่างที่ต้องทำเนาะเหมือนต่างคนก็มีต่างสิ่งที่ต้องทำเพราะฉะนั้นเราก็ปรับกันเรื่อยๆแล้วก็แชร์เทคนิคต่างๆกันบ้างในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการทำงานในการถ่ายทำซีรีส์หรือว่าจะเป็นในเรื่องของเพลงเองอะไรเงี้ยครับใช่ครับใช่ครับฝนอึมครึมเลยครับตั้งแต่เรื่องที่แล้วครับผมเรื่องที่แล้วก็ฝนทั้งเรื่องนี้ก็ฝนนะวันนี้ไม่พ้นฝนจริงๆก็คือคนนี้เขาจะเป็นคนเรียกฝนนะผมไปที่ไหนฝนตกที่นั่นในเรื่องของฝนเนี่ยทำให้เราทั้งทีมนะฮะทั้งกองเนี่ยต้องยกกองมา4คิว4คิวเลยทีเดียวเพราะมันจะมีซีนหนึ่งซีนผมเรียกชื่อว่าซีนสะพานไม้อาถรรพ์ละกันที่มันเป็นแบบซีนที่จะถ่ายเมื่อไหร่จะต้องมีปัญหาเมื่อนั้นใช่มีปัญหาตลอดเรียกอย่างนี้แล้วกันใช่เพราะว่ามันถูกยกมา4คิวแล้วจริงๆมันต้องถ่ายตั้งแต่คิวแรกๆที่เราเริ่มถ่ายทำกันแล้วแต่ว่าเราถูกยกมาจนเป็นคิวสุดท้ายที่ได้ถ่ายเลยสำหรับซีนนั้นนะครับผมแปลว่าซีนนี้ต้องรอดูใช่ไหมรอดูครับผมเป็นซีนสำคัญเหมือนกันนะไคลแม็กซ์ของเรื่องเหมือนกันครับผมเกี่ยวข้องไหมจริงๆก็เกี่ยวไหมไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวสปอยอย่าถามว่าเกี่ยวไหมหรอจริงๆคืออยากจะบอกว่าด้วยถ้าความเกี่ยวเนื่องใช่ไหมผมว่าตัวละครที่ชื่อเซอร์รัตมันก็เป็นชั้นบรรยากาศเหมือนกันก็สามารถมีเกี่ยวข้องได้บ้างอะไรเงี้ยฮะครับใช่แต่ถ้าถามว่าเกี่ยวไหมผมว่าน่าจะเป็นสัญลักษณ์แห่งความรู้สึกมากกว่าใช่เวลาเหมือนแบบเจอเรื่องไม่ดีนะฝนก็จะตกตลอดเลยใช่ก็จะมีคิวฟ้าผ่าโน่นเหมือนในหนังอะไรเงี้ยสนุกครับเฮฮาสนุกมากคือทีมงานทุกคนแบบสนุกแล้วก็แบบว่ามีความแบบเล่นมีความอะไรเงี้ยenjoy มากๆเป็นการไปทำงานที่รู้สึกเหมือนว่าแบบไม่ได้รู้สึกว่าแบบเราเครียดกดดันอะไรอย่างเงี้ยไม่กดดันเนาะใช่เป็นอีกหนึ่งกองที่ผมรู้สึกว่า5 เดือนที่ผ่านมาเหมือนเราเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นน้องกับทุกคนเลยเพราะว่า enjoy เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งกองที่ผมรู้สึกว่าแบบ enjoy happy จะมีพี่คนหนึ่งชื่อพี่ตะพี่ตาจะเป็นคนที่แบบโอ้ตลกมากอะไรเงี้ยเวลาเข้ากองหรือว่าเวลาเราจะแบบเครียดหรือกังวลอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ
เหมือนแบบบิวเรา บรรยากาศ ขึ้นมาให้ทำบรรยากาศกองให้มันสดใสขึ้น ใช่ อืม พอสมควร ครับผมใช่ เรียกได้ว่าแตกต่างจากผมแล้วกัน เพราะว่าผู้กันจะเป็นเด็กที่อ่าสดใสอยู่ตลอดเวลายิ้มเก่ง เป็นมีความ extrovert หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุยคนเดียวเก่งอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าตัวตนจริงๆของผมเป็นคนที่ค่อนข้าง introvert ครับผมแล้วก็อาจจะไม่ได้ยิ้มเก่งแล้วผู้กันผมจะมีอยู่หน้าเดียวแบบอะไรอย่างเงี้ยถ้าปกติไม่ได้ใช้หน้าในการแบบยิ้มหรืออะไรใช่ ถ้าสำหรับผมก็ต่างเหมือนกัน เพราะจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ร่าเริงเฮฮาเป็นฟีลแบบ extrovert ครับผมแต่ว่าพอในเรื่องเนี่ยต้องกลายเป็นคน introvert ที่เย็นชา ไม่ค่อยสนใจใคร ไม่ค่อยคุยกับใครแบบ ก็เป็นเหม่อๆเฉยๆนิ่งๆเฉอยชาอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเหมือนเจอผู้กันก็จะมีความแบบความสดใสขึ้นมา เรียกได้ว่าสวิชกัน สวิชกันครับยากมาก ยากมาก ใช่ มันเป็นความที่ไอ้นี่มากเลยครับ คือตัวผมก็เคยเป็นนะ แบบเคยคุยกับตัวเองตอนขับรถเนี่ยคุยเองตอบเองเพราะรู้สึกว่า เป็นเรื่องที่คุยกับตัวเองดีที่สุดอะไรเงี้ยมันปรึกษาตัวเองอีกทีนึงมันก็ตลกดีผู้กันเป็นเด็กที่แบบว่าเหมือนมีความย้อนแย้งในตัวเองนิดนึงก็คือ รู้ว่ามันไม่ควรมันต้องทำอย่างนี้ แต่ใจนึงก็ไม่อยากให้อย่างนั้นอย่างนี้อะไรแบบย้อนแย้งในตัวเองอะไรเงี้ยเลยทำให้แบบคุยคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีเลย ทุก นะ ค ครั น บ ดูชอบนะ ทุกคนดูชอบ ใช่ครับ แต่จริงๆแล้วเรื่องราวมันก็ยังทิ้งหินหลายๆอย่างอยู่นะ คือเรียกว่าไคลแม็กซ์ของเรื่องมันยัง มันยังไม่ได้เล่าเลยอ่ะ ใช่ มันเพิ่งผ่านไปแบบไม่ถึง 10%ของเรื่องจริงๆเลยด้วยซ้ำอะไร ใช่ครับเหมือน2 EP แรกมันปูมาเนาะแต่ว่า EP ต่อไปเนี่ยอยากให้ รอติดตามจริง ใช่ครับ ๆมีความ พูดได้ไหมนะ คิดว่าจากที่ดูกันมา2 EP แรกเนาะเขาจะมีความแบบความที่เขาเหมือน ดูก่อน รู้ก่อน แบบ เหมือนรู้ก่อนจริงๆ ครูเข้ามาในห้องก็จะรู้ว่าเฮ้ยวันนี้มีสอบแต่ว่า มั มัน มันเลยคิดไปได้หลายแง่มากเลยนะกับตัวละครตัวนี้ด้วยความที่ซีรีส์เราเป็นแฟนตาซี ใช่มันก็สามารถไปได้หมดเลย จริงถ้าสมมุติว่าจะมีพลังวิเศษ ก็เป็นไปได้ ก็เป็นไปได้ครับ แบบรู้สถานการณ์ก่อนอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันคิดไปได้หลายแง่มากก็อยากให้คนดูลองไปคิดดูว่าจริง ๆ แล้วอ่ะจินเขาที่เขารู้เยอะขนาดเนี้ยเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีพลังวิเศษหรือเปล่าหรือว่าเขาเป็นคนที่สติไหวพริบดีหรืออะไรยังไงก็ลองไปคิดดูครับ ฝากทุกคนนะครับ ลองดู EP 1 2 แล้วก็ลองมาทายกันว่าพี่เซอร์เนี่ย จริงๆแล้วอะเขาคือใคร เขาคือคนแบบไหน และเขาเป็นอะไร ผมไม่ค่อยกล้าพูดสักเท่าไหร่กลัวมันจะไม่สนุกถ้าเราไปเฉลยเนาะ ใช่แต่ว่ามันเป็นซีรีส์ที่ดูไปแล้วเราต้องคิดตามไปมันถ้าเราสคิปหรือเราแบบว่าฟีลแบบไม่ได้ตั้งใจดูเงี้ยเราจะปฏิปต่อไม่ได้เลย มันจะมีหินอะไรที่มันโผล่มาในแล้วขณะที่ซีรีส์มันกำลังรันอย่างเงี้ยเยอะมากๆเพราะฉะนั้นอะอยากให้แบบว่าลองตั้งใจดูแล้ววิเคราะห์ดู เพราะว่าไม่ใช่แค่เซอร์รัตที่มีความลับเยอะ ไม่ใช่แค่จินที่มีความลับเยอะ มันมีอีกหลายตัวละครที่ มีความลับเยอะ ความลับเยอะแล้วยังไม่โผล่มาอีกเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยเลยแบบอยากให้รอดูครับผม ใช่ครับ ครับผ ตอ ม นนี้ปล่อยมา4เพลง 4 เพลงแล้วก็จะมี Parallel เป็นเพลงคู่ของ ใช่ มอส ครับ แล้วก็โนอึนครับผม ใช่ครับผมแล้วก็จะมีพบเธอจึงเข้าใจของชื่อเพลงว่า Stay ครับจะเป็นฝั่งของเซอร์รัต ใช่ครับแล้วก็เพลงเดี่ยวของน้องผู้กันครับผมเพลงคนที่ฉันไม่รู้ว่าใครนะครับผม ครับผมแล้วจะมีเพลงของของ โฟร์กับพี่โดด้วย Beautiful Sound Beautiful ครับ Sound เสียงที่ยืนยัน ครับผม เพิ่งปล่อยออกมาก็ฝากติดตามด้วยนะครับใช่ ใช่ได้ จ พี่สง ริง กรานต์มาโปรดิวซ์ให้เลย ๆ4 เพลงนี้ทั้งหมด ของพี่สงกรานต์หมดเลยใช่ครับ ใช่ครับผม เป็นยังไงบ้างทำงานกับพี่เขาเพิ่งจะแบบ โอ้ก็ เคย จริงๆแล้ว ขึ้นไปเป็นเกสในงาน ใช่ สมัย ครับ ใช่เขาครับผมใช่ต้องบอกว่ามีความเก่งมีความเป็นมืออาชีพสูงมากๆแล้วก็ในขณะที่เขาเป็นมืออาชีพมากๆเขาก็เป็นคนที่แบบว่าไม่ได้กดดันเลยแบบทำงานด้วยแล้วมีความสุขแฮปปี้เขาแบบเข้าใจน้องๆแบบคอยแบบซับตลอดอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับสนุกครับพี่สงกรานต์แกเป็นคน คนที่แบบทำงานด้วยแล้วแฮปปี้ เฮฮาสนุก
เวลาหมดจริงจังก็คือจริงจังเล่นก็คือเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผมว่าพี่สงกรานต์แกเป็นคนน่ารักนะเนาะ ใช่ครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ Parallel โลกคู่ขนาน ใช่ครับผม ใช่ครับผมซึ่ง โลกใบนี้มันไม่ได้มีใบเดียว ไม่มีใบ นะ เดียว ซึ่งจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะดูซีรีส์มา2 ตอนก็ยังไม่รู้เลยว่าโลกคู่ขนานเกี่ยว เป็นโลกคู่ขนานจริงหรือเป จริ ล่าง หรือเปล่า ะไรเงี้ยมีอยู่จริงไหมหรือฝันไปหรือแบบคิดไปเองอะไรเงี้ยของใช่ จะรังไม่ให้เธอหลุดมือจะทำทุกทางไม่ว่าไงแม้ต่อให้ข้ามจักรวาลไม่ฉันก็ไม่กลัวไม่มีอะไรห้ามฉันได้ฟังได้ทุกสตรีมมิ่งเลย แพลตฟอร์มเลยใช่ แพล ครั ต บ ฟอร์ม แล้วก็สามารถรับชม MV ได้ที่ MV Music ด้วยครับ ใช่ครับ ผมก็จะพาโนอึนไปเจอบอสอีกโลกหนึ่งแล้วกันพาไปเจอบอสของโลกนั้น เราคิดว่าบอสโลกนั้นเป็นไง โหไม่รู้เลยครับ โอ้ยนี่ถามเนี่ยอย่าให้สปอยแล้วพี่นะจริงๆในทุกๆโลกเราก็อาจจะเป็นได้ต่างกันไป บางโลกอาจจะเป็นหมอบางโลกอาจจะเป็นตำรวจหรือบางโลกอาจจะเป็นคนไม่ดีหรืออาจจะเป็นคนดีหรืออาจจะเป็น มันมีได้หมดเลย เป็น จ อะไร ริง ก็ได้ ๆ Parallel ในทางแบบในห่วงเวลาจริงๆมันคิดไปได้แบบเป็นล้านๆโลกเลยอะใช่ แบบมันโอ้โหฟุ้ง เป็น มาก ได้ทุกอย่าง จ เล ริง ยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถ้าเป็นผมใช่ไหมก็ต้องดูก่อนว่าโลกนั้นที่ผมไปเจอบอลรู้จักผมไหมทำอาชีพอะไร ผมถึงจะดูออกว่าผมจะเข้าหาเขายังไงอะไรเงี้ยถ้าสมมุติว่าเขาไม่ได้ทำอาชีพนี้เขาเป็น ใครบางคนที่ไม่รู้จักผมอะไรเงี้ยผมก็คงแกล้งเดินไปบอกว่าชัยกมลเสริมส่งวิทยา ปีนี้25แล้วใช่ไหม เป็นหมอดูเหรอ เป็นเพื่อนกับมึงมา5 ปีแล้วนะอะไรเราก็แกล้งพูดอะไรอย่างเงี้ยแบบ จริงเหรอ แบบหลอกๆอ่ะหลอกคือแบบก็คงทำให้เขารู้สึกแบบเฮ้ยรู้ได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนแกล้งเขาคืนอะไรอย่างเงี้ย เหมือนในซีรีส์เหมือนในซีรีส์ไหม แล้วถ้าอีกโลกหนึ่งเขาเป็นแบบที่สลัดเราจะเข้าหาเขายังไง โอ้โห เป็นแบบพี่เซอร์รัตเลยเหรอครับ ผมก็จะเข้าไปก็เข้าไปชวนคุยแหละก็ลองดูว่าเขาจะมีปฏิกิริยาตอบกลับมายังไง แต่ไม่คุยเลยนะ คนนั้นนะ ไม่คุยจริงผมก็คงแบบเฮ้ยเป็นใบเหรอตอบหน่อยดิ ห้าวแล้ว อะไรอย่างงี้ก็คงแบบเล่นด้วยคุยด้วยนั่นแหละอะไรอย่างงี้เพราะเขาไม่รู้จักเราแต่เรารู้จักเขาไงเราก็จะเล่าให้ฟังนี่ฉันมาจากโลกนี้นะโลกนั้นแกเป็นคนอย่างนี้นะแกแบบอย่างนี้นะอะไรเงี้ยเล่าให้ฟัง คิดว่าพี่เซอร์น่าจะแบบพูดอะไรนี่ว่าแต่พี่เซอร์ถ้าเป็นพี่เซอร์คงจะแบบคงจะอิกนอแล้วก็หายไป ผมว่าคิดรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าสลับกันว่าคนที่เปิดประตูมาพูดเป็นผู้กันแล้วพี่เซอร์ยืนอยู่ในห้อง ผมว่าพี่เซอร์คงจะแบบทำหน้าแบบ แล้วก็ปิดประตูปึ้ง เนี่ยครับ ไปเลยจบ ตามความพี่เซอร์ ตามสูตร 1 EP จบเลย ใช่ ใช่ เพราะว่าพี่เซอร์ปิดประตูใส่ พี่เซอร์รู้ไหมว่าคู่เป็นคนรักที่มาจากโลกคู่ขนานนะจบซีรีส์เลยครับไม่ต้องมีตอนต่อไป จบเลย ฝาก The Boy Next World ซีรีส์คนละการเวลาด้วยนะครับ สามารถรับชมได้ทุกวันอาทิตย์นะครับ เวลา 4:45 ที่ช่องอมรินทีวี HD ช่อง 34 ครับ ครับผมแล้วสามารถรับชมออนไลน์เวอร์ชันอันคัดนะครับผมได้ที่แอปพลิเคชัน iQIYI หรือเว็บ iq.com นั่นเองครับ ใช่แล้วครับผมแล้วก็ฝากติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆ ของพวกเราบอสโนอื่นด้วยนะครับ ได้ที่ทุกช่องทางของมีเมวายออฟฟิเชียลเลยนะครับ ฝากด้วยนะครับ เอาด้วยครับ